ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับในวันที่13 เมษายนซึ่งเป็นวันปีใหม่ของชาวไทยผู้คนต่างเฉลิมฉลองและสนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์ที่สืบทอดต่อกันมาแต่ช้านานพอใกล้วันสงกรานต์ในทุกๆปีจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้กลับมาเยี่ยมเยือนครอบครัวและอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาปีนี้นนท์ก็ตั้งใจจะกลับบ้านเกิดของตัวเองเช่นกันหลังจากที่เขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นเวลานานหลายปีทันทีที่มาถึงบ้านนนท์ก็เข้าไปหาผู้เป็นแม่และได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนานสักพักโทนที่เป็นเพื่อนสนิทของนนท์ก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มารับนนท์ที่หน้าบ้านเพื่อที่จะออกไปเล่นน้ำกันทั้งคู่มานั่งสังสรรค์ที่บ้านของโทนอยู่สักพักโทนจึงได้เอ่ยปากชวนนนท์ให้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนักเพราะโทนรู้มาว่าที่นั่นมีงานบุญน่าจะมีคนเยอะนนท์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงในทันทีทั้งคู่ได้ขออาศัยท้ายรถกระบะของชาวบ้านที่กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านนั้นพอดีทันทีที่มาถึงทั้งคู่ก็เดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยผู้คนไล่สาดน้ำปะแป้งกันอย่างสนุกสนานนนท์และโทนเที่ยวเล่นกันไปจนถึงค่ำก่อนทั้งคู่จะเดินมาที่ลานกว้างกลางหมู่บ้านที่มีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวตั้งวงกินเหล้ากันกลับกันเถอะวะกูกลัวพวกมันมีเรื่องกันแล้วเราจะโดนลูกหลงไปด้วยอีกสักพักได้ไหมวะกูกำลังสนุกอยู่เลยในระหว่างที่กำลังยืนคุยกันอยู่นั้นสิ่งที่นนท์กังวลก็ได้เกิดขึ้นกลุ่มวัยรุ่นเกิดทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงส่งเสียงเอะอะโวยวายจนผู้คนแตกตื่นทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมากกับเสียงปืนที่ดังขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายนนท์ได้เหลือบไปเห็นร่างหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นทั้งคู่รีบพากันวิ่งหนีออกมาจนถึงถนนกูบอกแล้วให้รีบกลับเมื่อกี้กูเห็นคนถูกยิงด้วยกูก็ไม่คิดว่ามันจะยิงกันโชคดีที่เราไม่เป็นอะไรแล้วทีนี้เราจะกลับกันยังไงวะยืนคุยกันได้สักพักนนท์ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของเขาเมื่อหันกลับไปมองก็พบว่าเป็นเต้เด็กหนุ่มข้างบ้านที่รู้จักและสนิทสนมกับนนท์เป็นอย่างดีพี่นนท์ผมกลับด้วยเอาไอ้เต้มึงมายังไงเนี่ยพวกกูไม่มีรถนะกำลังหาทางกลับกันอยู่เนี่ยไม่เป็นไรพี่ผมขอไปด้วยเพื่อนผมมันหายไปไหนกันก็ไม่รู้เมื่อพูดคุยกันเสร็จทั้ง3จึงตัดสินใจที่จะเดินเท้ากลับกันระหว่างเดินกลับเต้ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ยิงกันด้วยความตื่นเต้นทั้ง3เดินไปตามถนนรอให้มีรถผ่านมาจะได้ขอติดไปด้วยสักพักก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านมานนท์เห็นดังนั้นจึงยกมือขึ้นโบกขอความช่วยเหลือแต่รถคันนั้นกลับไม่จอดและยังบีบแตรใส่พวกเขาอีกด้วยเมื่อท้องฟ้าเริ่มจะมืดค่ำเต้ก็ได้เสนอให้เดินกลับกันอีกทางเขาชี้ไปยังเส้นทางที่เป็นทางลัดและชักชวนให้ทุกคนกลับทางนั้นซึ่งทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันเพราะเป็นเส้นทางที่ใกล้กว่าทั้ง3เดินไปตามทางลูกรังเล็กๆ2ข้างทางคือทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตาบรรยากาศโดยรอบนั้นมืดสนิทและวังเวงจนพวกเขาขนลุกไปทั้งตัวพวกเขาเดินกันมาเรื่อยๆท่ามกลางความเงียบจนมาถึงดงกอไผ่ที่เรียงรายอยู่เต็ม2ข้างทางทำให้บรรยากาศตอนนั้นยิ่งน่ากลัวไปกันใหญ่
เสียงของต้นไผ่ที่ไว้เอ็นเสียดสีกันก็ยิ่งทำให้วังเวงกว่าเดิมเสียงของลมเมื่อพัดผ่านต้นไผ่ก็ทำให้อดนึกถึงเสียงของคนผิวปากไม่ได้ทั้งสามข่มใจเดินผ่านดงไผ่นั้นมาได้แต่ไม่ทันจะหายขนลุกพวกเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นทันใดนั้นเองก็ปรากฏร่างของชายแก่ที่กำลังปั่นจักรยานตรงมาทางพวกเขาทั้งสามหยุดชะงักพร้อมกับมองตามชายแก่ที่ค่อยๆปั่นจักรยานผ่านไปเมื่อตั้งใจมองให้ดีแล้วพวกเขาก็ต้องตกใจสุดขีดชายแก่คนนั้นบิดหัวกลับมาพร้อมกับฉีกยิ้มกว้างนนรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่คนทั้งสามร้องเสียงดังลั่นพร้อมกับวิ่งหนีราวกับคนเสียสติเมื่อออกมาจากดงไผ่พ้นแล้วพวกเขาก็หยุดพักกันอยู่ข้างทางอยู่ๆเสียงโทรศัพท์ของนนก็ดังขึ้นเมื่อเขาหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นแม่ของเขาเองนนกดรับอย่างไม่รอช้าเสียงจากปลายสายขาดหายฟังไม่ได้สับนนคิดว่าโทรศัพท์ของเขาคงจะโดนน้ำจนพังเขาจึงได้กดวางสายไปแม่กูโทรตามแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะกูกลัวแล้วเนี่ยเดินไปอีกหน่อยก็ถึงแล้วทั้งสามคนสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนักแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรทั้งสามรีบเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นเพื่อจะได้กลับถึงบ้านโดยไวอยู่ๆเตก็วิ่งเข้ามาเกาะแขนของนนพี่ผมได้กลิ่นธูปนนนั้นไม่ได้กลิ่นอะไรจึงพูดปลอบใจเต้ว่าคงคิดไปเองเดินกันไปได้สักพักเต้ก็มาสะกิดแขนของนนอีกครั้งพี่นนผมได้ยินเสียงคนเรียกชื่อผมเสียงอะไรวะไอ้เต้พวกกูไม่เห็นได้ยินเลยผมได้ยินจริงๆพี่เสียงผู้หญิงเรียกชื่อผมเมื่อได้ยินแบบนั้นนนและโทนก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีทั้งสามเร่งฝีเท้ากันไปเรื่อยๆจนสังเกตเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนที่อยู่ไม่ไกลนักทำให้พวกเขาโล่งใจเป็นอย่างมากในระหว่างทางแม่ของนนก็ได้โทรมาหาเขาอีกครั้งและบอกให้พวกเขาเข้าไปหาแม่ที่วัดป่าก่อนที่แม่จะวางสายไปไม่นานนักทั้งสามก็เดินมาถึงปากทางเข้าวัดเมื่อเดินเข้ามาในวัดก็พบกับพระรูปหนึ่งยืนอยู่นนจึงรีบเล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอระหว่างทางให้ท่านฟังพระท่านตอบกลับมาว่าที่พวกเขาเจอนั้นคงจะเป็นผีตามีแกเคยเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยความที่แกเป็นคนขี้เมาทำให้แกขี่จักรยานตกถนนคอหักตายอยู่แถวๆดงไผ่นั้นวันดีคืนดีก็จะมีคนเห็นแกปั่นจักรยานอยู่แถวนั้นบางครั้งก็เดินออกมาจากดงไผ่ให้คนเห็นไม่ต้องกลัวไปหรอกโยมตามอาตมามาทางนี้แม่ของโยมรออยู่แสงไฟจากศาลาทำให้รู้ว่าภายในวัดนั้นมีงานศพพระท่านเดินนำพวกเขามาจนถึงศาลาที่มีโลงศพตั้งอยู่นนรู้สึกแปลกใจที่เห็นป้าแมวยืนกอดรูปร้องไห้เสียใจอยู่ข้างโลงศพเมื่อป้าแมวเอารูปที่แกกอดไว้มาตั้งที่หน้าโลงศพนนก็ถึงกับต้องซุดตัวลงไปนั่งกับพื้นเพราะรูปถ่ายที่นนเห็นนั้นเป็นรูปลูกชายของแกนั่นก็คือเต้เด็กหนุ่มที่เดินมากับพวกเขาตลอดทางนนและโทนตกใจเป็นอย่างมากก่อนจะค่อยๆหันกลับไปมองด้านหลังเต้ในสภาพตัวขาวซีดกำลังยืนร้องไห้อยู่บริเวณหน้าผากนั้นมีรอยกระสุนคล้ายคนถูกยิงทั้งคู่ถึงกับช็อกปากค้างพูดอะไรไม่ออกก่อนจะเป็นลมล้มพับไป
รุ่งเช้าเมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตนเองยังอยู่ที่ศาลาวัดเช่นเดิมนนท์รีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟังในทันทีก่อนจะได้รู้ความจริงว่าเต้ถูกลูกหลงจากเหตุยิงกันที่หมู่บ้านที่พวกเขาไปเล่นน้ำกันเมื่อวานเมื่อได้ยินดังนั้นนนท์ก็อดสงสารไม่ได้เขามองไปทางป้าแมวที่เอาแต่ร้องเรียกชื่อลูกชายด้วยความเศร้าเสียใจนนท์นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่เต้นั้นบอกกับเขาว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเรียกทำให้เขาเข้าใจได้ทันทีว่าสิ่งที่เต้ได้ยินนั้นคือเสียงของป้าแมวผู้เป็นแม่นี่เองนนท์กับโทนเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวกับเต้ว่าพวกเขานั้นพาเต้มาส่งถึงบ้านแล้วและขอให้เต้ไปสู่สุคติอย่าได้ห่วงอะไรหลังจากที่ร่างของเต้ถูกเผานนท์และโทนก็ไม่ได้พบเจอกับวิญญาณของเต้อีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องตายโหงวันสงกรานต์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ